เอวา เดเปรอง หรือที่รู้จักในชื่อเอวิต้า เป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ของอาร์เจนตินา เธอเกิดมามีฐานะยากจน แต่ต่อสู้เพื่อสร้างชีวิตใหม่ในเมืองหลวง และในที่สุดได้กลายเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งที่เป็นที่รักของประชาชน ก่อนจะจากไปในวัยเพียง 33 ปี เอวา เปรองเกิดเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 1919 ที่เมืองลอสโตโดส รัฐบัวโนสไอเรส ประเทศอาร์เจนตินา ครอบครัวของเธอยากจนและไม่ได้รับการยอมรับจากสังคม เพราะเธอเป็นลูกนอกสมรสของฮวน ดูอาเต เจ้าของที่ดินผู้มั่งคั่ง กับฮัวนา อิบากูเรน แม้พ่อของเธอจะมีฐานะ แต่ได้ทอดทิ้งครอบครัวทำให้แม่ของเธอต้องดิ้นรนเลี้ยงดูลูกด้วยความลำบาก เอวาเติบโตมาด้วยความขมขื่นจากการถูกกดขี่ทางสังคม เนื่องจากลูกนอกสมรสในยุคนั้นถือเป็นเรื่องต้องห้าม แม้จะยากจนแต่เอวาก็มีความฝัน เธอชื่นชอบการแสดง เธอหวังจะเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง เมื่อเอวาอายุได้ 15 ปี เธอตัดสินใจเดินทางไปบัวโนสไอเรส เมืองหลวงของอาร์เจนตินา โดยมีเป้าหมายคือการเป็นนักแสดง เธอไม่มีเส้นสาย ไม่มีครอบครัวซัพพอร์ต แต่เธอมีความทะเยอทะยานและความตั้งใจแน่วแน่ เธอเริ่มต้นจากงานเล็กๆ เช่น การแสดงละครเวที การพากย์เสียง และงานในวิทยุ จนกระทั่งในอีก 5 ปีต่อมา เธอได้รับบทบาทสำคัญในละครวิทยุ และกลายเป็นที่รู้จัก หลังจากนั้นเธอมีโอกาสได้เล่นละครภาพยนตร์หลายเรื่อง ในที่สุดก็กลายเป็นดาราวัยรุ่นที่มีชื่อเสียง นอกจากนี้เอวายังนำรายได้จากการแสดงมาตั้งบริษัทวิทยุเล็กๆ และสร้างฐานะขึ้นมาได้ด้วยตัวเอง วันที่ 22 มกราคม 1944 เป็นวันสำคัญในชีวิตของเธอ เธอได้พบกับพันเอกฮวน เปรอง ในงานการกุศลเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหว ทั้งคู่ตกหลุมรักกันอย่างรวดเร็ว ฮวน เปรองเป็นนักการเมืองที่ทรงอิทธิพลในขณะนั้น เขาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และได้รับความนิยมจากชนชั้นแรงงาน เอวาจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการสนับสนุนฮวน เปรอง เธอใช้สถานะดาราของตนในการพูดสนับสนุนเขา แต่ในปี 1945 ฮวน เปรองถูกฝ่ายทหารจับกุม เพราะอิทธิพลทางการเมืองที่เพิ่มขึ้น เอวาเป็นแกนนำในการปลุกระดมประชาชนให้ออกมาประท้วงครั้งใหญ่ เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 1945 นำไปสู่การปล่อยตัวฮวน เปรองในที่สุด ต่อมาในเดือนถัดมาทั้งคู่แต่งงานกัน และในปี 1946 ฮวน เปรองได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีอาร์เจนตินา ทำให้เอวากลายเป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง เธอไม่ได้เป็นเพียงภรรยาของผู้นำประเทศ แต่เธอเป็นนักการเมืองที่ทรงอิทธิพลที่สุดในอาร์เจนตินา เธอจัดตั้งมูลนิธิเอวา เปรอง ที่มอบเงินทุนการศึกษาและที่อยู่อาศัยให้กับคนยากไร้ เธอมีบทบาทสำคัญในการผลักดันสิทธิเลือกตั้งของสตรีอาร์เจนตินา จนในปี 1947 ผู้หญิงอาร์เจนตินาได้รับสิทธิ์ให้สามารถเลือกตั้งได้เป็นครั้งแรก และในปีนั้นเอง เอวิต้า เปรอง มีโอกาสได้เดินทางไปเยือนหลายประเทศในยุโรป เช่น สเปน อิตาลี ฝรั่งเศส และสวิตเซอร์แลนด์ การเดินทางครั้งนี้เรียกว่า เรนโบว์ทัวร์ เพื่อกระชับความสัมพันธ์ทางการทูตและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับรัฐบาลเปรอง ที่สเปนเธอได้รับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่โดยเผด็จการฟรานซิสโก ฟังโก เพราะสเปนเป็นหนึ่งในประเทศที่สนับสนุนระบอบของฮวน เปรอง ที่อิตาลีและฝรั่งเศส เธอได้พบกับสมเด็จพระสันตะปาปาปิอุสที่ 12 และผู้นำฝรั่งเศส แต่ที่สวิตเซอร์แลนด์มีรายงานว่าเธอได้รับการต้อนรับที่ไม่ค่อยเป็นมิตร มีข่าวลือว่าที่สวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นประเทศที่มีแนวคิดเสรีประชาธิปไตย เอวาอาจถูกฝ่ายต่อต้านปามะเขือเทศและไข่เน่าใส่เพื่อแสดงความไม่พอใจต่อรัฐบาลเผด็จการของฮวน เปรอง เอ
อย่างไรก็ตามไม่มีหลักฐานภาพถ่ายหรือบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่แน่ชัดเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ นักประวัติศาสตร์บางคนเชื่อว่าเรื่องนี้อาจเป็นเพียงข่าวลือที่ถูกสร้างขึ้นโดยฝ่ายต่อต้านเพื่อทำลายชื่อเสียง ในปี 1951 มีการเสนอให้เอวาเป็นรองประธานาธิบดีคู่กับฮวนเปรอง แต่กองทัพและฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่ยอมรับเธอ สุดท้ายเธอจึงถอนตัว ช่วงปี 1950 เอวิต้าเปรองเริ่มมีอาการป่วยหนัก ซึ่งต่อมาได้รับการวินิจฉัยว่าเธอเป็นมะเร็งปากมดลูก แม้จะเจ็บป่วยรุนแรง เธอก็ยังคงทำงานอย่างหนักเพื่อชนชั้นแรงงานอาร์เจนตินา และยังเป็นหัวหอกในการผลักดันเรื่องสิทธิเลือกตั้งของสตรีให้ยังคงเดินหน้าต่อไป แม้ว่าสุขภาพของเธอจะทรุดลงอย่างรวดเร็ว เธอก็ยังเข้าร่วมกิจกรรมหาเสียงเพื่อช่วยฮวนเปรองลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมัยที่ 2 เธอปรากฏตัวบนระเบียงของทำเนียบรัฐบาลและกล่าวสุนทรพจน์ต่อหน้าฝูงชนที่มารวมตัวกันกว่า 2 ล้านคน แม้ว่าในขณะนั้นเธอจะอ่อนแอมากจนต้องใช้ยาและมอร์ฟีนบรรเทาความเจ็บปวดเพื่อให้สามารถยืนขึ้นและพูดต่อประชาชนได้ หลังจากนั้นสุขภาพของเธอทรุดลงเรื่อยๆ ในช่วงปลายปี 1951 เธอแทบไม่สามารถลุกขึ้นเดินได้ตามปกติ เธอยังคงลงนามในเอกสารเพื่อมูลนิธิของเธอ และมีทีมแพทย์คอยให้ยากระตุ้นเพื่อให้เธอมีแรงทำงาน แม้จะอ่อนแอเพียงใด แต่เอวิต้าไม่เคยหยุดทำงาน เธอทำงานจนถึงวันที่ 4 มิถุนายน 1952 ซึ่งเป็นวันสาบานตนรับตำแหน่งสมัยที่ 2 ของฮวนเปรอง เธอปรากฏตัวต่อสาธารณชนเป็นครั้งสุดท้าย เธอต้องใช้เครื่องช่วยพยุงร่างกายที่ซ่อนไว้ใต้ชุด เพื่อช่วยให้สามารถยืนได้ เธอสู้ผอมมากจนจำแทบไม่ได้ ประชาชนต่างร้องไห้สงสารเธอจับใจ ในวันที่ 26 กรกฎาคม 1952 เอวิต้าเปรองเสียชีวิตด้วยอายุเพียง 33 ปี ทั่วประเทศอาร์เจนตินาต่างโศกเศร้า ประชาชนหลายล้านคนออกมาร่วมไว้อาลัยและให้ลดธงครึ่งเสา รัฐบาลประกาศให้เธอเป็นผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณของชาติ หลังจากเธอเสียชีวิต ศพของเธอถูกดองและเก็บรักษาอย่างดี เพื่อรอการสร้างสุสาน แต่ในปี 1955 รัฐบาลของเปรองถูกโค่นล้มโดยทหารเผด็จการ พวกเขานำศพของเอวิต้าหายไปนานกว่า 16 ปี จนในปี 1971 ศพของเธอถูกนำกลับมา และในปี 1974 ฮวนเปรองซึ่งได้กลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกครั้ง ได้นำร่างของเธอกลับมาสู่อาร์เจนตินา และในที่สุดเธอถูกฝังที่สุสานลาเรโกเรสในบัวโนสไอเรส แม้ว่าเธอจะจากโลกนี้ไป แต่ชื่อของเธอไม่เคยเลือนหาย เธอคือตำนานของหญิงสาวที่ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก จนก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดในประวัติศาสตร์ของอาร์เจนตินาที่ผู้คนยังกล่าวขานถึง หากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจได้นะคะ ขอบคุณค่ะ